นะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นสวยจังเลยจะนาสีนี่ไงขึ้นทางไหนวะขึ้นติดทางไม่อีกทีก็ลงน้ำวะไม่เลยไม่ที่จอดรถยนต์หรือเปล่ามันจะเข้าตรงไหนประเด็นมันไม่มีทางเข้านะแต่มันก็ไม่ถึงนะ ไม่รู้โทษนะครับโทษนะครับที่จอดรถอยู่ไหนครับที่จอดรถเข้าทางไหนครับจากรถนี้ต้องย้อนกลับไป150 เมตรเนี่ยครับแล้วก็เลี้ยวขวาอ๋อแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหมครับวิ่งตรงไปอ๋อวิ่งขึ้นข้างหลังอ๋อขอบคุณครับต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีป้ายบอกครับผมอันนี้เป็นข้างหน้าใช่ไหมครับเอ้ยสวยดีแต่เรามาเข้าจุดพีคไงคนอื่นเขาเข้าทางโน้นเราเสือกมาเข้าทางนี้ไงเปิดพาเราไปที่ไม่ถูก เปล่าก็เธออยากมาเลียบทะเลเขาก็พามาเลียบทะเลนี่ปะเอาไม่ใช่เดี๋ยวเข้าไปสินั้นไม่ไปไหนคุณจะใช้คำว่า300 เมตรเปลืองเกินไปแล้วก็สวยตัดคอไว้แบบเปรี้ยวแอบเปรี้ยวแต่สวยนะไม่ใช่ไม่สวยครับแล้วผมต้องไปจอดไหนอ่ะเขาก็สั่งกันแหละลงถึงแล้วพูดไปว้าวมันดูแบบโค้งๆอ่ะคมสิมันคมมากๆมันจะตั้งอยู่ไหนครับนี่ปะสวัสดีครับ